ามารถที่จะเอาไปใช้ในการตอบสอบได้ก็เอาไลน์ที่เราพูดก็จะเป็น demographic data anatomy ของ upper cervical spine ครับแล้วก็เรื่องของ clinical evaluation imaging เรื่องของ initial stabilization แล้วก็โรคต่างๆที่เราเจอร่วมกันเป็น injury ของ upper cervical spine แล้วก็อย่างที่เราทราบก็คือ demographic ส่วนมากเนี่ยของ upper cervical spine เนี่ยเราเจอในเด็กครับที่อายุต่ำคือเด็กแล้วก็คนแก่ๆที่อายุมากกว่า 60 ปีเพราะว่าในเด็กเนี่ยเขาบอกว่า cervical spine เนี่ยเจอในเด็ก 38% เนี่ยเจอ cervical spine injury ประมาณ 9% นะแล้วก็เป็น upper cervical spine injury อยู่ประมาณตั้ง 56-73 เซนที่ค่อนข้างเยอะแต่ในคนอายุเยอะเนี่ยจะเกิดในบริเวณที่เป็น C1 C2 ของเพกประมาณ 69.8% นะครับแล้วก็ในจะเป็น Goldenthorpe fracture ที่จะเจอเนี่ยประมาณตั้ง 57% ขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ส่วนมากจะเป็นแบบประสบอุบัติเหตุแบบ minor trauma คราวนี้อย่างที่เรารู้กันก็คือที่เราจะดู upper cervical spine เราก็ต้องรู้เรื่องของ anatomy ครับก็คือเรื่องของ atlas ก็คือ C1 ใช่ไหมครับก็จะมีเรื่องของ anterior arch ครับแล้วก็ posterior arch ที่อยู่ทางด้านหลังแล้วก็จะมีเรื่องของ lateral mass ที่ด้านข้างนะครับแล้วก็ vertebral foramen แล้วก็ transverse process เหมือนกันครับถ้าเป็น C2 ก็จะเป็นเบนนะครับที่นี้ก็จะได้ประเด็นต่อแล้วก็เป็นต่อไปเป็นpedicleแล้วก็เป็นลามิน่า transverse process แล้วก็มีส่วนของ articular surface ที่เชื่อมกับส่วนของ C1 และ C3 ถ้ามาดูเรื่องของ soft tissue นะฮะก็จะมีเรื่องของ anterior occipital membrane นะซึ่งเชื่อมมาตรงบริเวณของbed of scar มาตรง anterior arch ของ C1 นะแล้วก็ต่อมาก็จะลงมาเป็น anterior longitudinal ligament ส่วนที่สำคัญอย่างก็คือ tentorial membrane นะครับซึ่งต่อมาจากตัวของ bed of scar เหมือนกันต่อมาบริเวณด้านหลังของตัวโอเดนจอยครับแล้วก็ต่อมาประกอบลงมาเป็น posterior longitudinal ligament ซึ่งตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่จะให้ตัว stabilizer ของตัวC12 ครับซึ่งจะทำถ้ามาถูด้านหลังสุดมองจากด้านหลังก็จะเห็นตัวของrectus capitis posterior minoris ครับแล้วก็เรื่องของ ligamentum nuclei ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวการป้องกันเรื่องของการเคลื่อนไหวของตัวแอตลาสตัวของสกาวอีกอย่างหนึ่งที่พูดไปเมื่อกี้ก็จะมีanterior แล้วก็จะมี posterior ครับ posterior ก็จะก่อที่ของ bed of scar เหมือนกันนะครับก่อมาที่ posterior arch ตัว C1 หลังจากที่พูดไปเมื่อกี้จะมีเรื่องของการตัวเทนตอเรียมเมมเบรนลงมาตรงนี้นะครับจะมีแนวไฟเบอร์ที่วิ่งขวาตรงนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญเหมือนกันของตัวที่ป้องกันเรื่องของ stabilizer ของตัว C12 ก็คือ transverse ligament ของ atlas หรือว่าที่เราเรียกว่า TAL ก็หลังจากที่มี transverse มี tentorial membrane มี transverse แล้วก็จะมีตัวส่วนที่เป็นไฟเบอร์วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งเฉียงนะครับก็จะเรียกว่า cervical ligament ที่ต่อตัวของทิศของตัวคอนดักตอยนะครับแล้วก็หลัง ligament ซึ่งวิ่งเฉียงก็ถ้าเกิดเราเจอเรื่องของผู้ป่วยมีประวัติท้องมาหลังจากที่เราทำ AVC แล้วก็ทำ full orthopedic history นะครับเราก็ต้องมาทำเรื่องของ curing of cervical spine โดยการใช้เรื่องของ classify ตัวของNexus criteria แล้วก็ Canadian spine rule แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำการ logical examination แล้วก็กรอกไว้ใน Asia form ซึ่ง criteria เนี่ยเขาจะมี2อันก็คือ Nexus criteria แล้วก็ Canadian spine rule ครับซึ่ง Canadian spine rule เนี่ยจะให้ sensitivity ที่มากกว่า Nexus นิดหน่อยครับส่วน specificity เนี่ยจะเยอะกว่าประมาณสัก42กับเทียบกับ12กันนิดหน่อยมาดูอันแรกก็คือ Nexus criteria เราต้องดูอะไรบ้างก็คือว่าถ้าเกิดผู้ป่วยเนี่ย alert ดีไม่มีเรื่องของ neurodeficit แล้วก็ไม่มี tender ของ midline ครับแล้วก็ไม่มีเรื่องประวัติ intoxication ไม่มี dissection pain เนี่ยถ้าไม่มีทั้ง5ข้อเนี่ยก็สามารถถูกเกี่ยวที่ไม่ต้องทำ imaging แล้วก็สามารถที่จะ remove พันล่าได้ก็คือ curing ของ cervical spine ถ้าเกิดเรามาดูเรื่องของ Canadian spine rule นะครับก็จะแบ่งเป็นดูจำลิสต์ของ defector ของคนไข้ครับถ้าคนไข้มีประวัติ high risk ก็คือว่าถ้าเกิดมีอายุเยอะๆหรือว่าประสบอุบัติเหตุรุนแรงมีขับรถมาด้วยความเร็วมากกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือตกแต่มากกว่า5 ขั้นอะไรเงี้ยหรือว่ามีประวัติเรื่องของมีอาการพาราลิซิสเนี่ยถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องทำ imaging ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งต้องทำ imaging ครับแล้ว
ก็ถ้าเกิดคนไข้มาเป็นโรลิกก็คือว่าถูกชนมอเตอร์ไซค์ถูกชนด้านหลังโดยที่รถจอดนิ่งๆหรือว่าชนไม่รุนแรงมากครับหรือว่าคนไข้สามารถนั่งได้ ambulatory ได้หรือว่ามาแบบ delay onset แล้วหรือว่าไม่มีการเจ็บที่ tender ของตัวที่เน็กครับก็ถ้าเกิดไม่เป็นโรลิกเนี่ยข้อใดข้อหนึ่งก็สามารถที่จะไม่ต้องทำเบรกจิ้งแล้วก็รีมูฟได้เทคนิคสื่อเข้าสบายแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือคุณน้องเห็นก็คือคนไข้สามารถที่จะ rotation ของคอได้อันนี้เราก็ต้องมารู้จักเอเชียฟอร์มครับเอเชียฟอร์มเนี่ยใช้สำหรับที่เราต้องรู้มากก็คือเราต้องรู้เรื่องของ determine เรื่องของ sensory level ของข้างขวาและข้างซ้ายแล้วก็เรื่องของมอเตอร์ข้างขวาและข้างซ้ายแล้วก็ determine เรื่องของ single neurological level ครับโดยเขาให้นับตัวที่ segment ตัวที่ล่างที่สุดที่มอเตอร์แล้วก็ sensory ที่ปกติอันนี้ต้องจำนะเพราะว่าอันนี้ไม่มีข้อสอบเนี่ยคือถ้าเกิดดูว่าคนไข้ระดับไหนจะรายงานรีพอร์ตระดับไหนก็คือดูว่ามอเตอร์เซนเซอรี่ระดับนั้นที่อยู่ด้านล่างที่สุดหรือที่ปกติที่สุดแล้วก็ต้องดูว่าเป็นคนไข้เป็นคอมพิวต์คอร์ดหรืออินคอมพิวต์คอร์ดหรือดูที่เราเข้าสเปริ่งแล้วก็ดีเทอร์มินเรื่องของเอเชียอินแพร์เมนต์สเกลอย่างที่บอกก็คือเราต้องตรวจร่างกายแล้วก็ดูว่าตำแหน่งไหนเนี่ยที่คนเป็น caudal spine segment ที่ intact ทั้งมอเตอร์แล้วก็เซนเซอรี่มากที่สุดทั้งสองด้านส่วนAsian Impairment Scale เนี่ยก็แบ่งเป็น A B C D E นะครับ A ก็คือ Complete ก็คือไม่มีทั้ง Sensory แล้วก็ไม่มีทั้ง Motor ถ้าเกิด Incomplete เป็นแบบ B นะก็คือมี Sensory Preserve นะครับแต่ว่าไม่มี Motor นะครับถ้าเป็นแบบ C ก็คือเป็น Sensory Preserve แต่ว่า Motor มากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าเกรด 3แต่ถ้าเกิดเป็น D เนี่ยก็คือ D ขึ้นมาหน่อยก็คือ Sensory Preserve Motor มากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมากกว่าเกรด 3 Motor มากกว่าเกรด 3แล้วก็ D ก็คือ Normal อันนี้พอพูดไปมันก็จะมีข้อสอบมาลองให้ลองคิดดูมันก็เป็นประมาณอีกทีนึงถ้าผู้ชายอายุ24 ปีเขาประสบอุบัติเหตุมา6 เดือนที่แล้วครับก็ตรวจร่างกายประมาณนี้มีเดลตอยเกรด 5มีไบเซ็ปแล้วก็ดิสเทนชั่นเกรด 5แล้วก็เป็นดิสเฟคชั่นเกรด 0แต่เซปเกรด 0ไม่มีno anal center tone เลยเซมิแคนอลโทริแอนอลเซนเซชันโลสุดเฟกดีก็คือเขาจะกำลังจะบอกว่ามันเป็นคอมพิวต์คอร์ดถึงเราจะรู้ว่าเป็นคอมพิวต์คอร์ดเนี่ยเราก็ตัดช้อยถ้าเกิดตัดช้อยจริงก็ได้3ช้อยก็ต้องรู้ว่าเราจะเอาช็อตระดับไหนก็คือระดับที่ล่างที่สุดที่ปกติใช่ไหมครับก็คนนี้ก็น่าจะตอบว่าเป็น C6 ใช่ไหมครับถ้าตอบเป็นคอมพิวต์คอร์ดก็เป็น Asia A ถ้าบางทีตามทันก็เป็น Asia E ก็ imaging ก็เราต้องทำอะไรบ้างก็ต้องถ้าเกิดสงสัยเรื่องของ upper six spine ต้องมีเรื่องของ FP แล้วก็เล่าแล้วก็เอาไว้มาอยู่นะครับแล้วก็ CT แล้วก็ MRI แล้วแต่เคสไปครับ spinal precaution ก็ถ้าพูดถึง spinal precaution ก็คือถ้าเกิดคนไข้มี cervical injury ที่มีเรื่องของ alignment เนี่ยเราก็ต้องใส่ scalp traction ใช่ไหมครับแต่ก็ต้องระวังใน injury ที่มีเรื่องของ complete ligamentous disruption อันนี้เราไม่สามารถที่จะใส่เป็น scalp traction ได้เราต้องระวังตรงนี้แล้วก็ถ้าทางที่ดีที่สุดที่ผู้ป่วยมีเรื่องของ distraction injury เนี่ยท้ายที่สุดก็คือเราต้องใส่เป็นแซนแบ็กแล้วก็เทปพันหรือว่าใส่เป็นพาร์โลเวอันนี้พูดเกิดมาตั้งนานก็จะมีจะเข้าเรื่องของเราสักทีของเราก็จะเป็นเรื่องของ upper cervical spine injury นะไอ้พวก upper cervical spine injury เนี่ยจะ associate กับตัวของ head injury พบได้บ่อยๆครับแล้วก็เกิดจากที่เป็น high injury trauma ครับมีร่วมของกับ spinal injury ได้ครับแล้วก็ร่วมของvertebral injury ได้ 19-24% มี C12 root sensory injury ได้แล้วก็มีร่วมกับ lower cranial injury ได้อันนี้ที่เราต้องรู้มาทั้งหมดก็คือโรคทั้งหมดเนี่ยครับจะไล่มาตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างก็ตั้งแต่ occipital condyle fracture โรคแรกครับ C12 occipital occipital injury นะครับแล้วก็เป็น C1 fracture นะครับเป็น C12 subluxation dislocation หรือว่าเป็นrupture ของตัว tarsal ligament นะครับเป็น odontoid fracture และสุดท้ายก็เป็น traumatic spondylolisthesis of axis ด้วยมาเทียโรคนะครับโรคแรกก็เป็น occipital condyle fracture นะครับก็เบลเป็นคนรีพอร์ตเคสแรกนะครับในปี1817นะครับก็ให้ incidence อยู่ที่ 3% ถึง 16% นะครับก็มักจะพบร่วมกับการที่มี head injury นะคนไข้ก็จะมีอาการ high cervical pain ได้เป็น torticollis ได้เป็นมีอาการปวดศีรษะหรือว่า impair ไม่สามารถที่จะอุดคอได้นะครับก็มักจะพบร่วมกับ neurological deficit จากการที่มี head injury อย่างที่บอกไปแล้วก็มี lower cranial nerve ที่จะพบได้บ่อยครับประมาณ31%
ฟิล์มก็อาจจะเห็น abnormal soft tissue swelling ได้แต่ว่าก็มักจะมิสนะครับฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็จะเป็นที่ช่วยเราก็คืออาจจะเป็น CT visual reconstruction หรือ CT จะช่วยในการ diagnosis แล้วก็ classification ในกลุ่ม fracture line MRI ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับโดยถ้าใช้ก็จะดูในเรื่องของ allied ligament หรือว่า tentorial membrane injury ที่มีการบาดเจ็บร่วมด้วยนะครับเราอาจจะใช้ร่วมคู่กับ CT คราวนี้เรามาดู classification ของมันนะครับ occipital chondrite fracture นะครับก็มี classification ของใช้ Anderson และ Montalcino นะครับถ้าเป็นแบบ3ไทยนะไทย1เป็น impaction นะครับไทย2เป็น basilar fracture ไทย3เป็น avulsion fracture ดูทีละไทยนะครับไทย1เป็น impaction fracture ของ chondrite นะจะมีการ axial loading เกิดขึ้นนะครับจะพบเป็น comminution นะครับแล้วก็ข้อของมันก็คือในส่วนของ tentorial membrane แล้วก็ allied ligament เนี่ยมันจะ intact อยู่ครับทำให้การ fracture แบบนี้ค่อนข้างที่จะ stable นะครับเราสามารถที่จะรักษาแบบ conservative เป็น non-operative treatment ได้แต่ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันถ้าเกิดเราเจอเป็น bilateral lesion เนี่ยก็อาจจะเป็น unstable ได้ Type 2 นะครับ Type 2 ก็เป็น more intensive ของ basial occipital fracture ครับมีการ involve ของอาจจะ involve 1-2 ตัวของ occipital chondrite mechanism ก็จะเป็น direct blow ของตัว scalp ครับแล้วก็การอินจูรี่แบบนี้ตัว tentorial แล้วก็ allied ligament เนี่ยก็ยัง intact อยู่ครับฉะนั้นก็ยังเป็น stable type ครับก็สามารถที่รักษาได้เหมือนกันเป็น non-operative ส่วน type 3 เนี่ยเป็น avulsion fracture นะ avulsion fracture จะเกิดที่มีแรง force rotation ร่วมกับมี combine ของตัว lateral bending ก็ type เนี่ยส่วนมากจะมีเรื่องของ avulsion ของตัว allied ligament ทำให้มันไม่ stable นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราแยกการรักษาจริงก็คือ type 1 type 2 เนี่ยถ้าเราถือว่ามันก็เป็น stable type เราสามารถที่รักษาเป็น rigid cervical orthosis ได้แต่ถ้า type 3 เนี่ยมันจะเป็น unstable type เพราะว่ามีเรื่องของ ligament injury ก็เขาแนะนำให้การรักษาให้เป็นเรื่องของ aerial raise เราจะใช้เรื่องของ posterior occipital cervical fusion เมื่อไหร่ครับเขาก็แนะนำให้ใช้ในกรณีที่เป็นchronic pain มาแล้วหรือเป็น neurological deficit หรือว่ามีเรื่องของ instability นะครับอันนี้ก็มีการศึกษาของดร. มังสเนลตีครับก็ศึกษาคนไข้ทั้งหมด106 คนเลยที่เป็น occipital chondrite fracture นะครับผมว่า3 คนเท่านั้นที่ไปทำเรื่องของ occipital cervical fusion ก็เขาบอกว่าให้แนะนำให้ดูอะไรบ้างเขาก็แนะนำให้ดูเรื่องของ occipital cervical non-alignment ถ้าคนไข้มีเมื่อไหร่ก็จะนำให้ไปทำเรื่องของ posterior fusion ทีนี้ก็สรุปอีกทีครับก็Type 1 Type 2 เป็น stable type รักษา rigid cervical orthosis ครับ Type 3 ก็เป็น unstable เป็นรักษาเป็น narrow มีไกด์ไลน์เหมือนกันที่อยู่ในล็อกวูดครับก็เขาก็จะแบ่งเป็น Type 1 Type 2 minimal displaced หรือ impaction fracture แต่เขาจะแนะนำว่าให้ทำ MRI ครับถ้า MRI เนี่ยพบว่าไม่มี ligament injury ก็แนะนำให้ใส่เป็น cervical orthosis ได้แต่ถ้าเกิดมี ligament injury เมื่อไหร่ก็อาจจะต้องไปฟิวแต่ถ้าเกิดเป็น Type 3 เนี่ยเป็น displaced fracture Type 3 เนี่ยก็ดูว่าถ้าเกิดไม่มี ligament injury ก็ทำเป็น hollow base ถ้าเกิดมี ligament injury ตัว stable ก็เป็นทำเป็น fusion อันนี้เราก็ต้องรู้เรื่องของ hollow base ที่พูดเกินไปตั้งหลายทีครับก็คือการใส่ anterior pin ที่เขาชอบถามก็ต้องเซฟโซนก็อยู่ที่1 เซนติเมตรเดี๋ยวต่อ lateral third ของ orbital ring เพื่อป้องกันการ injury ต่อ supra orbital nerve แล้วก็ supra trochanterian แล้วก็ตัวของ frontal sigmoid เนี่ยเขาก็ชอบถามว่า anterior hollow pin เนี่ยใส่1 เซนติเมตรเดี๋ยวต่อ superior orbital ring อะไรก็ตอบจำมีได้ก็ตอบได้ครับก็ lateral 1 third ของเราไปโรคที่2นะครับโตออกซิปิตอลจุดดีถ้าเจอรูปนี้ไปก็ตกใจนะครับเพราะว่ามันส่วนมาก mortality มันจะสูงมากครับ incidence มันจะอยู่ประมาณสัก 5% ถึง 8%แล้ว 19% ของถึง 35% ก็พบว่าตายเข้าท้องมากแล้วก็พบในเด็กมากกว่าถ้าในเด็กที่อายุน้อยกว่า12 ปีเนี่ยก็จะเจอได้เยอะเพราะว่า1เขาอธิบายว่า orbital orbital เนี่ย anterior joint เนี่ยมันจะแฝงกว่าแล้วก็ head to body ratio เป็นมากที่บอกไปมัน extremely high เลยครับ mortality สูงแล้วก็ส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดจะตรวจเจอนิวโรปกติเนี่ยจะได้แค่ 20% เท่านั้น associated กับ vertebral mortality injury แล้วก็ mechanism เนี่ยก็จะเป็น retention relation form ฟิล์มก็เหมือนกันครับก็เห็นเป็นเรื่องของ significant soft tissue swelling เห็นได้แล้วก็มี multiple anatomic landmark หลายอย่างที่เราต้องรู้ครับอย่างที่
ที่เห็นที่รูปนี้ก็คือ BAI หรือว่า BPI นะครับ Bayesian to then interval นะครับก็เขาใช้กฎของ Harris rule of Gravell ก็จำเป็นเลข12ครับก็คือถ้าเกิดลากเส้นของ Bayesian หรือ Bayesian นะครับมาที่ของเด็กก็ได้ที่เลข12หรือว่าถ้าเกิดลากของ Bayesian มาที่ posterior ของตัวถ้าลากเล่น posterior ตัว axis ขึ้นมาแล้วก็ตั้งฉากขึ้นมาก็ได้เลข12ถ้ามากกว่าเลข12ก็ถือว่าผิดปกติอย่างอื่นก็มีการเมธอดอื่นเหมือนกันแต่ว่า sensitivity ไม่ค่อยดีเช่นเขาใช้ลากเส้น posterior ของ mandible มาที่ anterior arch ของตัว C1 หรือว่า posterior ของ mandible มาที่ตัวของเด็กนะครับซึ่ง13-10ก็แต่ว่ามันไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งที่เราใช้กันก็คือ power ratio ครับก็ใช้ตัวของ EC Bayesian to the posterior arch ของตัว C1 หารกับตัวของ EA ก็คือตัวของ Opicion ไปตัวของ anterior arch ของ C1 นะครับก็หารกันก็ควรที่จะน้อยกว่านี้อันนี้ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าคนไข้มีเรื่องของ anatomical hospital injury เนี่ยก็มัน unstable ใช่ไหมครับก็ไม่ควรที่จะทำเป็นเรื่องของ flexion extensionมี calculation เหมือนกันครับเขาเรียกว่า Thainalis calculation ก็แบ่งเป็น3ไทป์ครับไทป์แรกนะครับมันมีการ anterior displacement ของตัว occiput on asla ก็คือหัวกะโหลกเลื่อนไปทางด้านหน้า2ครับถ้าเป็น type 2ก็คือมี longitudinal distraction ก็คือกะโหลกกับ C1 แยกออกจากกันมีการ distraction ไทป์3ก็คือเป็น posterior ครับเรื่องทางด้านการ separation ได้ง่ายๆแบ่งเป็น3ไทป์ครับไทป์1 anterior ไทป์2 distraction ครับไทป์3ก็เป็น posterior อันนี้มันมีไทป์แยกย่อยอย่างคือไทป์ 2B ครับ 2B ไทป์ถ้าทำไทป์2ก็คือกะโหลกกับ C1 นะครับไทป์ 2B ก็คือ C1 ติดไปกับตัวของสกาวไปด้วยทำให้มันแยกอันนี้เราก็ต้องรู้ว่าถ้าเกิดตัวนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยห้าม section เด็ดขาดเพราะมันแยกกันเดียวนี้เรา section ไม่ได้อันนี้เราจะทำยังไงครับเราก็เขาแนะนำให้ใช้เป็นตัว immediate hollow base ครับแล้วก็ให้ทำเป็น posterior cervical fusion ครับเป็น posterior option ก็มีหลายเทคนิคครับก็ตั้งแต่ใช้ของ wiring structural grafting ครับของ Lanford loop หรือว่าเป็น Western Roman method ก็ต่อมาครับเป็นเรื่องของ Atlas fracture ครับก็หรือ Jefferson ครับก็เป็นคน describe ในปี 1921 ครับก็ส่วนมากจะหักบริเวณที่เป็น anterior arch หรือว่าเป็น posterior arch เนื่องจากเป็นจุดที่ weak point มากที่สุดและคราวนี้ซึ่งมันก็คือมีเรื่องของการกดทับเนี่ยครับ medical textbook กระแทกหัวก็ผู้ป่วยมักจะมีอาการเรื่องของ severe suboptimal discomfort นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามัน instability ได้ก็ไม่ค่อยเจอเรื่องของ neurological difficulty ก็อาจจะเห็นเหมือนกันครับก็เห็นเรื่องของ retropharyngeal tissue swelling ครับประมาณ55 มิลลิเมตรได้แล้วก็อาจจะเห็นตรงนี้ครับ C1 posterior arch C1 คราวนี้สำคัญไงเราก็ต้องแยกว่ามันเป็น stable หรือ unstable แน่ว่ามันหักเนี่ยมันจะรักษากับ conservative ได้ไหมอันนี้ถ้าเกิดมันจะ unstable มันคืออะไร unstable มันใช้นิยามของตัว lateral mass displacement มากกว่า 6.9 มิลลิเมตรเป็น LLDA lateral displacement มากกว่า 6.9 มิลลิเมตรก็ถือว่าเป็น unstable ในระดับ calculation มีอะไรบ้างก็ใช้ตัวของตำแหน่งที่มันห่างก็เป็น transverse process fracture isolate posterior arch fracture anterior arch fracture burst fracture แล้วก็ lateral mass fracture โดยส่วนมากเนี่ยเราดูแล้ว transverse process กับตัวposterior arch fracture อย่างเดียวเนี่ยสามารถจะ stable เพราะว่ามันมีที่เป็นตัวรองมาก่อนนะครับส่วน anterior arch burst fracture แล้วก็ lateral mass เนี่ยเราก็มันแยกอีกทีเนี่ย posterior arch ค่อนข้างเป็น stable เนี่ยรักษาที่จะรักษาเป็น conservative ได้ใส่ cervical collar ได้แต่ถ้าเกิดเป็น Jefferson fracture เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่ามันเป็นเรื่องของ stable หรือไม่ stable ถ้ามัน displace มากกว่า 6.9 มิลเนี่ยมันก็จะเป็น unstable เราจะต้องรักษาด้วยเป็น hollow base แต่ถ้าเกิดเป็น stable ไทยเราจะรักษาด้วย conservative เป็นตัวของ cervical collar ถ้าเป็น lateral mass fracture เหมือนกันครับก็ต้องแยกเหมือนกันว่าเป็น stable หรือ unstable โดยรวมมากกว่า 6.9 มิลก็ถ้าเกิดเป็น stable ก็ใส่ cervical collar ได้แต่ว่าเขาแนะนำว่าเขาใส่คอลล่าแล้วประมาณสัก3 เดือนเนี่ยให้กลับมาอีกบริเวณซ้ำอีกทีหนึ่งว่ามันยัง instability หรือเปล่าก็ค่อยมาเปลี่ยนการใส่
ถ้ามาดูไกด์ไลน์ของตัวล็อกวูดนะครับเขาก็จะแบ่งเป็น OCR สามารถที่จะใส่ cervical collar ได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็น word fracture ก็ต้องแบ่งว่าเป็น stable หรือว่า unstable นะครับถ้าเป็น stable ก็ใส่ cervical collar หรือว่า process นะครับ12 วีคถ้าเป็น unstable เนี่ยให้แนะนำให้ทำเป็น hollow raise นะครับแล้วก็มาประเมินซ้ำอีกทีว่า alignment ได้ไหมหรือว่ามี neurological deficit ไหมถ้าเป็น alignment ได้ก็ใส่ต่อถ้า alignment ได้ก็ทำเป็น anatomical axial fusion อันนี้มีข้อสอบไปดูอีกทีก็คนนี้ก็เป็น 35 ปีนะครับประสบอุบัติเหตุเป็น bilateral anterior and posterior RC1 มีintact ตัว transverse ligament ก็เขาบอกว่ามันน่าจะเป็น stable นะครับอันนี้เขาบอกถามว่าทำอะไรนี่ตอบแล้วตอบเป็น rigid collar orthosis นะครับ stable อันนี้ตรงนี้ถามน้องเรียนนิดนึงถ้าเขาบอกว่า intact transverse PAL ligament เนี่ยในปกติในเพนดีน้องดูยังไงคือในเพนฟิล์มกับ CT เนี่ยเราเห็นแฟกเตอร์มันชัดไงแต่การคีย์ก็มีว่ามี TAL ขาดหรือไม่ขาดด้วยน้องดูยังไงในภาพเอ็กซเรย์กับ CT เด่น3เลยแล้วกันเนาะเด้งดีกว่าเด้งพูดเรื่องก็เรียนท่านประธานช่วยอะไรนะระยะอะไรนี่เราจะดูว่า TL ขาดหรือขาดนะถ้าอย่างดูไม่ได้ดูแต่แฟกเจอร์อย่างเดียวเราต้องดูระยะห่างของอะไรบ้างต้องดูลิกาเมนต์ดูอะไรดูไอ้แกนของที่พี่เขาแบบเป็นเราเป็นโกบมาเดียด้วยมีเคสในสายที่ต้องดูแอลในระยะในทั้งเล่าของตัวห่างของตัวตีวันกับตัวเองนะครับเรียกว่าอะไร LADI ทั้ง L แล้วก็ทั้ง ADI ถ้าเกิดมันต้องดูว่าเดนกับ C1 เนี่ยมันตำแหน่งมันห่างปกติไหมตัวแต่ถ้าเกิดเราเทียบที่ L มันมี ADI กว่าต่อเลยครับอันนี้ C1 นะครับเป็น C1 C2 สำหรับ session dislocation ก็ C1 C2 สำหรับ session dislocation เนี่ยก็มักจะมีแค่ไม่ใช่ซึ่งก็คือเป็น lateral flexion แล้วก็ตามด้วย forward rotation ก็เหมือนกับการหักตรงนี้เพื่อกันเป็นจังหวะเลย normal ossification ในเด็ก C2 เนี่ยมันจะ complete ossification ตอนอายุเท่าไหร่คุณรู้อัพเลทมันประมาณ10 ขวบในค่าการแต่เดนมันก็อยู่ตั้งแต่ 7-8 ปีถึง 13 ได้ใครก็มักจะมา appearance ก็จะเป็นแบบ Cock Robin นะครับก็มี head tilt ไปทาง head tilt toward แล้วก็ rotate ไปตรงข้างกับตัวที่เป็น dislocation ก็ฟิล์มอาจจะเห็นเรื่องของ asymmetry ของตัว lateral mass นะครับจาก open mouth view เขาเรียกว่า wing side ก็ไทป์ก็แบ่งเป็นทั้งหมด4ไทป์ครับไทป์แรกก็จะเป็นเรื่องของ pure rotation อย่างเดียวไทป์2ก็เป็น rotation บวก anterior displacement ก็ใช้ว่าน้อยกว่า5มิลลิเมตรถ้าไทป์3ก็คือเป็น rotation บวก anterior displacement แต่ว่ามากกว่า5มิลลิเมตรแล้วก็ไทป์4เป็นrotation บวก posterior displacement ก็ดูไทป์แรกก็คือเป็น dislocation บวกเป็น pure dislocation ไทป์2ก็คือเป็นมี rotatory แล้วก็บวก anterior displacement แต่ว่าน้อยกว่า5มิลลิเมตรพวกนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ my differentially ของตัว transverse ligament แต่ถ้าเกิดเป็นไทป์3ก็คือเป็น combine เรื่องของ lateral subluxation แล้วก็ anterior displacement ที่มากกว่า5มิลลิเมตรส่วนมากตัวของ transverse ligament ก็จะขาดแล้วก็ไทป์4จะเป็น posterior displacement คราวนี้ถ้าเกิดเจอในผู้ใหญ่เนี่ยในผู้ใหญ่นี่เขาแนะนำให้เริ่มแรกให้ใส่เป็นสกาวตอง tension นะครับแล้วก็ต่อมาก็ immobilize ด้วยเป็น hollow weight หรือว่า
rigid cervical collar แล้วก็มา evaluate เรื่องของ stability อีกทีนึงถ้าเกิด code reaction ไม่สำเร็จหรือว่ามีเรื่องของ instability เนี่ยเขาก็แนะนำให้ทำเป็น open reduction เป็น process C1 2 fusion นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในเด็กเนี่ยเขาจะมีเทอมคนหนึ่งก็คือเป็น Fistel syndrome นะครับเป็น atoaxial rotary subluxationใน children นะครับก็เขาให้รักษาในการแบ่งตัวแบ่งออกเป็นตามระยะเวลาที่เด็กเกิดนะครับที่เกิดอาการขึ้นมาครับถ้าเกิดน้อยกว่า1 วีคก็ให้ใส่เป็น cervical collar แล้วก็ close observation ถ้าเกิดในช่วง 2-4 วีคนะครับก็ให้ทำเป็นhead halter traction นะครับถ้าเกิดมากกว่า1 เดือนเป็นต้นไปเนี่ยให้ทำเป็น scalp traction นะครับเป็นคนดีประมาณ3 ปีก็มาดูข้อสอบประมาณอีกทีก็คล้ายๆ8 ขวบให้เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง8 ขวบนะครับมาพิเศษด้วยกันชื่อเคสประมาณสัก3 วันนะครับคนนี้มาเร็วก็ให้ฟิล์มแล้วก็เป็นหนังลูกนะครับก็ถ้าเกิดมาเร็วก็อย่างที่ทราบก็คือcervical collar ต่อไปก็ ตรงโรเตสพูดแป๊บนึงนะครับตรงโรเตอรี่สับหลังเนี่ยถ้าในเด็กน้องต้องนอกจากท้องหน้าน้องก็ต้องเฉียดอินเฟคชันนะแต่ถ้าในคนแก่ที่จะเจอเนี่ยก็นอกจากท้องหน้าแล้วก็จะมีเรื่องของ degenerative ก็คือ OA ที่มันซีเวียมากหรือว่าเรื่องของ inflammatory ที่เยอะๆเช่นรูมาตอยด์อาจจะเกิดขึ้นได้โอเค ก็ถ้ามาพูดเรื่องของอันนี้ความจริงก็จะเกี่ยวเนื่องกับอันก่อนหน้านี้นะครับก็คือเป็น rupture ของตัว transverse ligament เราพอดีไม่แยกก็ที่เรารู้ก็คือ transverse ligament มันเป็น major ligament ที่ stabilize ตัวของ atoaxial articulation ได้อย่างดีครับเพราะว่ามันมีเรื่องของ collagen fiber stiff แล้วก็ elastic นะครับการที่มันขาดตัวของตัว transverse ligament เนี่ยก็ทำให้เกิด C1 2 instability ได้อันนี้ที่บอกเมื่อกี้ก็คือ ADI ที่เมื่อกี้ไม่ได้บอกที่บอก LADI อันนี้ ADI คือถ้าเกิดใช้ค่ามาตรฐานก็คือถ้าวัดนี้ครับมาตรฐานก็คือถ้าเกิดในผู้ใหญ่เนี่ยถ้ามากกว่า 3.5 ถือผิดปกติครับถ้าเกิดในเด็กก็ใช้ค่า5 มิลลิเมตรการนี้ก็วัดได้เยอะมากกว่าอีกอย่างก็คือที่เราวัดเมื่อกี้คือ LADI ถ้าเกิดมากกว่า 6.9 มิลลิเมตรก็ถือผิดปกติอันนี้ classification ของ transverse TAL rupture ครับก็แบบใช้ตัวของ Dickman classification ครับโดยแบ่งเป็น Type 1 กับ Type 2 นะครับโดยที่ Type 1 เนี่ยคือ injury ที่ตัว mid substance rupture แล้วแบ่งเป็น 1A ก็คือขาดตรงกลางเลย mid portion Type 1B ก็คือขาดตรงเลย pre-osteal insertion ถ้า Dickman Type 2 ก็แบ่งเป็น 2A กับ 2B เหมือนกัน 2 นี่มันจะแตกผ่านตัวดึงของตัวบนออกมาเป็น portion ตัวทับlateral mass ก็ Type 2A ก็คือ lateral mass comminution Type 2B ก็ยังมีส่วนของไม่มี comminution ของตัว lateral mass อันนี้มันแยกกันเพราะว่าถ้าเกิดเป็นส่วนหน้าถ้าเกิดเป็น mid substance เนี่ยมันจะ conservative ไม่ค่อยได้ครับมันอาจจะต้องทำการ procedure C1 2 fusion เป็นการ surgery แต่ถ้าเกิดเป็นหักผ่านโบนเนี่ยจะรอให้โบนมันคิวได้ก็อาจจะประสบความสำเร็จได้โดยเขาดูแล้วประมาณสัก 74% ประสบความสำเร็จนะครับก็สามารถที่จะใส่เป็น rigid cervical toxin ได้แล้วก็มา revalidate อีกทีนะครับถ้าเกิดมัน instability ค่อยมาทำเป็น C1 2 fusion ตามนั้นก็ได้ก็ถ้าจำได้ก็คือข้อนี้มันเป็นข้อหนึ่งของอีกอันนี้เพิ่งผ่านมานี่ต่อสู่ก็เป็นเขาบอกว่าเป็นแบรนด์แอนที่ตัว rupture ของตัว transverse TAL rupture ที่มี substance โดยใช้ตัวของ Dickman classification แล้วก็ถามว่าเป็นไทป์อะไรครับแล้วก็ถามว่ารักษายังไงถ้าจำได้ว่าเป็น mid substance ก็น่าจะเป็นไทป์1ใช่ไหมครับถ้ารักษาก็ถ้าไทป์1ก็ conservative ไม่ค่อยได้ผลดีก็น่าจะเป็น surgery ที่เสร็จต่อไปเป็นโมเดลต่อยที่เจอนะก็ต่อยเลสเตอร์นี่จะเจอได้บ่อยประมาณสัก 7-13% ของ all cervical spine fracture นะแล้วก็มักจะมิดได้บ่อยเหมือนกันนะก็mechanismมีทั้งเรื่องของ flexion แล้วก็ extension นะครับถ้าคนไข้มาเป็น hyperflexion mechanism เนี่ยก็จะเป็น anterior displacement ของตัวเด็กนะแต่ถ้าเกิดเป็น hyperextension ก็จะเป็น posterior displacement ของตัวเด็กfracture ก็อย่างเราจะเห็นในตัวของ open mouth view นะหรือว่าเป็นตัวของ lateral film เราจะเห็นก็ได้อันนี้การใช้ calculation ก็แอนเดอร์สันแอบบิออโซนนะครับก็ถ้าเกิดไทป์ A ก็จะเจอ 2% น้อยใหม่ไทป์ B ก็ไทป์ 2 ก็จะเจอ 50-75% ไทป์ 3 ก็ 15-25% ไทป์ 1 ก็จะเป็น avulsion ของตัว injury ของตัวที่ของเดนใช่ไหมครับที่ดูก็คือไทป์ 2 ก็คือเป็นตัวของเบสของตัวเดนใช่ไหมครับ2 นี่มันก็ยังแบ่งสับปุ๊บมาอีกครับมันใช้ของ Gower taxation เป็นสับพวกคลาส A คลาส B คลาส C ครับ
ก็ถ้าเกิดเป็นซับกรุ๊ปคลาส A ก็คือเป็น non displaced ซับกรุ๊ปคลาส B ก็คือเป็น displaced transverse หรือว่าเป็นลายเป็น antero superior ไป posterior inferior ใช้ซับกรุ๊ป type C ก็คือเป็น comminuted fracture หรือว่าเป็น antero inferior ไป posterior superior ซึ่งมันจะใช้ในการรักษาเดี๋ยวจะกล่าวอีกทีนะครับถ้าเป็น type 3เนี่ย type 3ก็คือไป extend ไปที่ body นะครับtype 1เนี่ยเราก็สามารถที่จะรักษาโดยการ conservative non-operative ได้โดยใช้ rigid cervical collar แต่กรณีที่เราก็ต้องรู้เอาเรื่องของ occipital cervical visibility นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของอะไรที่กระเมียนที่มันติดอยู่ใช่ไหมครับถ้ามันมีตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะ ก็แนะนำให้อิโมวิลประมาณสัก3 วิแล้วก็มาฟิล์ม flexion extension ดูครับหรือว่ามีเรื่องของ disability หรือเปล่าถ้าไซส์2เนี่ยก็เจอ common นะครับใช่ไหมครับก็ incident เนี่ยจะเจอเรื่องของ neurological deficit ได้ครับแต่ไซส์2ก็เจอสัก14% นะครับแล้วไซส์3ก็เจอสัก 8%อันนี้มีการศึกษาในไซส์2 orthotic fracture เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเรารักษาโดยใช้ primary hollow base เนี่ยประสบความสำเร็จการรักษา 66% เกิดมาเนี่ยประมาณสัก 18%แต่ถ้าเกิดเรารักษาในไทป์ 3 โดยใช้ primary hollow base เนี่ยประสบความสำเร็จได้ดีมากกว่าอยู่เนี่ยได้เร็วมากกว่าประมาณสัก 81%ตอนนี้เนี่ยเกิดมากกว่าแสดงว่าไทป์ 3 นี่ไทป์ hollow base น่าจะดีกว่าถ้าเราใช้ไทป์ 2 ไทป์ 3 มาทำเป็น primary posterior C1 fusion เลยเขาบอกว่าประสบความสำเร็จดีเลยครับยูเนียนดี 96% เลยอันนี้พูดมาเรื่อยๆก็จะมีคอมบิเนชันที่อย่างที่เราเจอบ่อยๆของโมเดลตอยก็คือนอนยูเนียนใช่ไหมครับเพราะว่ามันเจอได้บ่อยในไทป์ 2เราเจอได้รีพอร์ต10-70%ในไทป์ 3ก็มาสัก 10-15% ขึ้นมากกว่าอันนี้ที่คำถามที่เจอบ่อยมากที่สุดก็คือ risk factor อะไรที่จะทำให้เกิดนอนยูเนียนในบ้านนี้ก็ต้องฉากครับก็ get displacement มากกว่า5 มิลลิเมตร angulation 10 องศาอายุ 40 ปีครับแล้วก็มีเรื่อง posterior displacement แล้วก็เรื่องของ delayed hemolysisนอกจากนี้ก็ไปวัดที่น้องนิ่งวัดถ้าดูจากดร. ฮาร์เลย์จากศึกษาดร. ฮาร์เลย์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดมันดิสเพสมากกว่า 6 มิลลิเมตรเนี่ยยูเนียนเรทก็จะยิ่งสูงขึ้นอีกครับเป็น 78% ถ้าเทียบกับดิสเพสเมนต์น้อยกว่า 6 มิลลิเมตรน้อยลงมา 10% พอเรารู้ว่ามันมีนอนยูเนียนโอดันตอยแล้วเราก็ต้อง differentiate แยกตัวของออสโอดันตอยที่มาเพราะว่ามันจะมาคล้ายๆกันออสโอดันตอยเนี่ยก็จะมีเรื่องของแกลฟรีของออสซิฟายเนี่ยอยู่เหนือตัวของซูเปอร์เนียร์คลาสสิกมากกว่าลักษณะของมูสเอทนะครับแล้วก็เป็นลาโอเวอร์เชฟมีเรื่องของคอนเทกที่วิบทิกเกนนิ่งแล้วก็ไม่แมทกับตัวของตัวเอ็กซิที่มันหายก็การรักษาของตัวออดันตอยแฟกเตอร์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอินดิวิวของแต่ละคนไข้แต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะโดยที่เราต้องมาประเมินเรื่องของริสแฟกเตอร์ว่าคนไข้มีริสแฟกเตอร์ของนอนยูเนียนหรือเปล่าอายุเท่าไหร่เหมาะสมการรักษาแบบไหนว่าเราจะเลือกเป็น C1-2 fusion หรือว่า anti-rheumatoid screw fixation ก็ต้องมาดูอาจจะต้องรู้เรื่องของ configuration ของ fracture อันนี้ถ้าเกิดเราเลือกของ anti-rheumatoid screw fixation เนี่ยก็จะใช้ในกรณีที่เป็นเรื่องของ minimal displacement ใช่ไหมแล้วก็asset alignment ได้สามารถยิงได้เลยcontraindication ของการใช้ anti-rheumatoid screw ก็คือมีoptic fracture ที่เป็น antero inferior ไป posterior superior ซึ่งเรายิง screw นี้ไม่ได้ใช่ไหมหรือเป็นมีร่วมกับ unstable ของ C1 fracture ด้วยเป็น pathologic fracture บนไม่ค่อยดีของ screw หรือว่าเป็น non-linear หรือว่าเป็น barrel shape deformity shock neck ที่เรา assess ของ screw แต่ถ้าเราเลือกเป็น C1-2 fusion เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่ามันจะทำให้คนไข้เนี่ย loss เรื่องของ rotation ประมาณ 50%อย่างที่บอกเมื่อกี้คือสับกรุ๊ปถ้าเกิดเราจำสับกรุ๊ปเมื่อกี้ได้เราก็สามารถที่จะclassify คนไข้แล้วก็แบ่งแยกคนไข้รักษาคนไข้แต่ละกลุ่มได้เหมือนกันถ้าเป็นสับกรุ๊ป type A ก็คือเป็น non displaced ของ cover เป็น 2A ก็ใช้เป็น external embolization ได้ถ้าเป็น 2B ก็อาจจะเลือกเป็น anterior rheumatoid screw ได้แต่เพราะว่า configuration มันจะเจอได้ถ้าเกิดเป็น type 2C ครับก็ต้องเลือกเป็นเรื่องของprocedure anteroaxial stabilization มาสรุปอีกทีนะครับเป็น type 1นะครับก็วิจิตรคนได้ type 2ก็ต้องมาดูว่าเป็นริของมันเนี่ยเยอะเหมือนกันนอนโลลิกก็เลือกเป็น hollow base ได้ถ้าเป็นไฮริของมันเนี่ยก็จะเลือกเป็น anterior screw หรือเป็น posterior ก็ดูตาม configuration แล้วก็ type 3ก็ต้องเลือกใช้เป็น hollow base ได้
อันนี้ก็ตารางของล็อกบูทก็ไปดูกันนะครับก็จะสรุปมันก็จะคล้ายๆกันกับที่เมื่อกี้ที่กล่าวไปก็คือใช้หนึ่งก็เซอร์วิคอลสิบได้เซอร์วิคอลล่าได้นะครับก็สามารถใส่เซอร์วิคอลล่าหรือว่าเซอร์วิคอลล่าไซต์ทูก็ต้องมาประเมินลิงก์ว่าอายุเท่าไหร่แต่ถ้าในล็อกบูทจะใช้ประมาณ65 ปีถ้าอายุน้อยก็อาจจะใส่เป็น hardware wave ได้ถ้าอายุมากก็ต้องหลีกเลี่ยงเป็น hardware wave ที่เราร่วมใน communication แก้ชีวิตได้อันนี้ก็เป็นปีล่าสุดเหมือนกันครับที่51 ปีผู้ชายประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ซิเดนยูโรอินแท็กนี่นะครับก็ให้มานำรูปให้รูปมาก็น่าจะเป็นไทย3ใช่ไหมครับคราวนี้ไทย3ก็ถ้าเกิด51 ปีอาจจะเลือกเป็นดิจิตคอนนาต่อไปก็เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นแทงแมนแฟกเจอร์นะครับแทงแมนแฟกเจอร์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยแมคานิซึมหลายๆอย่างร่วมๆกันนะเช่นการมี extension flexion deflection axial loading ของ circle spine โดยการมีแฟกเจอร์ลายผ่านตัวของ neural arch ตัว axis ก็มี classification ก็แบ่งเป็น1 2 3ใช้ FND classification ถ้าเป็น type 1ก็คือมีการแตกผ่าน pi interarticularis นะครับโดยที่มี translation น้อยกว่า3 มิลลิเมตรนะครับไอตัวของ intervertebral disc แล้วก็ anterior longitudinal ligament เนี่ยจะปกติดี Type 2 ก็คือเป็นมีการaxial load hyperextension แล้วก็มี fracture ตัวของ neural arch นะครับหลังจากนั้นก็มี flexion มีการ disruption ของตัว C2 C2 C3 intervertebral disc แต่ตัว posterior ปกติดีครับทำให้มีเรื่องของ displacement มากกว่า3ไอ้ Type 4 เนี่ยก็คือมี extreme ขึ้นไปอีกก็คือมี posterior เรื่อง disrupt ของตัว posterior longitudinal ligament มันขาดเป็นตั้งอีกนะแล้วทำให้มี angulation มากขึ้นมากกว่า significant angulation มากกว่า translation ส่วน Type 4 นี่ก็Type 3 ก็คือมีเรื่องของ severe displacement แล้วก็ angulation แล้วก็มีอาจจะพบกับ unilateral unilateral หรือ bilateral facet dislocation ของ C23 ก็มาจะเจอมีเรื่องของ neurological deficit ร่วมด้วยอันนี้การรักษาคือ Type 1 ครับค่อนข้างจะ stable ก็รักษาโดยใช้ visit surgical collar ได้ส่วน Type 2 เนี่ยเขาแนะนำให้ทำเป็น initial traction นะในท่า extension บนเวลาไว้แล้วก็ตามด้วย hardware wave แต่ถ้าเป็น Type 2A นี่ต้องระวังนะครับ Type 2A มันคือขาดทั้ง anterior intervertebral disc แล้วก็ posterior longitudinal ligament ขาดหมดก็คนนี้ก็ห้าม traction นะเพราะว่าถ้าทำ over traction นี่จะทำให้เกิด neurological injury ตามมา แยกยังไงนะ2 กับ 2A ครับแยกยังไงฟิล์ม คือถ้าเกิดเป็น Type 2A เนี่ย angulation มันจะมากกว่า translation ก็คือถ้าเกิดเป็น Type มันจะเป็น extension ข้างหน้าคือมันจะเริ่มจาก extension force axial load ใช่ไหมครับ neural arch แตก รูปส่งให้น้องดูว่ามันก็ยากของแค่นี้แต่แยก2 หรือ 2A ส่วนท้ายอื่นมันชัดเจนเลย พอมันแตกพอ axial load มีลงมาแตกมันเริ่ม friction นะครับนะ intervertebral disc มันถูกinjury ไปแล้วก็ด้านหน้าก็จะขาดแต่ด้านหลังมันจะ intact PLL intact อยู่พอเป็น Type 2A เนี่ยมันเริ่มมากขึ้นมีการ friction มากขึ้นก็มีการ friction dissection ก็ทำให้ตัวของ PLL มันขาดมากขึ้นทำให้มัน angulation มากขึ้นก็แยกกันตรงที่มันมี angulation มากกว่า translation เวลาน้องเจอแฮงแมนปุ๊บนอกจากจะแอบมาเป็นแฮงแมนเสร็จแล้วน้องก็ต้องมาดูตรงดิสข้างหลังมานะว่ามันเยอะไหมมีแองกูเลชันเยอะไหมก็เป็นพอยต์ของที่ตัวแฮงแมนต้องแยก2 ไทป์นี้ไม่ได้ส่วนไทป์ 3 กับไทป์ 1 นี้มันก็ชัดเจนเรื่องการทรีทเมนต์อยู่แล้ว ก็ถ้าเกิดเป็น Type 3 ก็เขาก็แนะนำให้ทำเป็น surgical treatment เพราะว่าเราต้อง reduction ตัวของposterior C2 D3 แล้วถ้าเกิดเป็นเราเห็นเรื่องของ non union ของตัว C Type 2 หรือ Type 2A เนี่ยซึ่งมันจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเกิดมันเจอแล้วมี symptomatic เนี่ยเขาก็ให้ทำเป็น posterior C1 ถึง C3 หรือว่าถ้าเกิดเราจะทำ fusion ทางด้าน anterior ก็ทำเป็นที่ C2 D3 ถ้าตามล็อกวูดตามดูเราก็จะคล้ายๆกันครับก็คือไทป์ 1 ก็รักษาด้วยการ cervical collar ได้ไทป์ 3 ก็ต้องทำเป็น posterior reduction หรือว่า C1 fusion ส่วนไทป์ 2 เนี่ยความจริงก็จะทำเป็นinitial traction ก่อนแล้วก็ใส่ hardware wave นะครับส่วนไทป์ 2A เนี่ยห้าม traction เลยต้องทำเป็น immediate hardware wave นะครับก็มาประเมินว่า reduction ได้ไหมแล้วก็อยู่ใน
อันนี้คร่าวๆก็จะมีแถมให้เป็น surgical technique ของตัว upper C spine ก็พูดไปแล้วก็คือ anterior horizontal screw fixation นะครับก็ prerequisite ของ anterior horizontal screw fixation ก็คือต้องไม่ comminute มี good bone quality ที่ดีนะครับไม่อ้วนคอไม่สั้นไม่มี barrel shape แล้วก็fracture นี่ reduce ไปแล้วนะแล้วก็ configuration ต้องเหมาะสมสำหรับยิงสกรูอย่างนี้ก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมครับยิงสกรูนี่นะจะต้องเป็น transverse หรือว่าเป็น oblique antero superior ไป posterior superior เราจะยิงสกรูได้ ประโยชน์คืออะไรประโยชน์อะไรไม่เรียนมาโดนตาสกูลมันดียังไงมันทำยาก ดียังไง มันดียังไงทำไมถึงต้องมีคนพยายามกันทำ ยังไงนะ ก็แอนเทเรียตอนคิดดูยิงสกรูตรงนี้มันเสียวไหมอ่ะมันก็อันตรายใช่ไหมถ้าต้องเปิดข้างหน้ายิงก็ต้องสูงต้องใช้โฟทั้งสองตัวทำไมถึงพยายามทำกันถ้าเกิดทำได้ตอบได้ไหมน้องรู้ทุกอย่างว่าควรจะทำอะไรแต่น้องไม่รู้ว่าประโยชน์มันจะทำเพราะอะไรแต่ก็ผิดตั้งแต่สเต็ปแรกนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องฟิลC12 มันหมุนเยอะการทำอย่างนี้ก็เป็นโมชั่นเยอะดีคีโมชั่นเหมือนกันคำท่า deviation ของการใช้ anterior horizontal screw fixation ก็คือถ้าเกิดanatomical มันไม่เหมาะสมก็คือเป็น barrel shape หรือว่า short neck เนี่ยไม่เหมาะสมใช่ไหมครับก็เป็น oblique fracture เป็น anterior antero inferior ไป posterior superior ก็ไม่เหมาะสมหรือเป็น displacement ไปหรือว่าเป็นเรื่องของเป็น low type ของ type 3 fracture หรือว่าเป็น unstable ของมีเรื่องของ fracture ของ C1 ร่วมด้วยหรือว่ามีเรื่องของ pathologic fracture osteoporosis หรือว่า non union ก็ไม่เหมาะสมที่ใช้ posteriorอย่างอื่นก็เป็น procedure นะครับถ้าเราทำ procedure ก็จะมีเรื่องของ wiring นะครับมีการใช้ book and jerking wiring หรือว่าทำเป็นการมีต่อก็มันก็ให้ biomechanic stability ที่ไม่ค่อยดีครับซึ่งอาจจะต้องการเรื่องของ post operative immobilization นะครับแล้วก็อาจจะใช้ในกรณีที่เป็นมีเรื่องของ vertebral artery anomaly หรือว่าเป็น hypopassive paralysis หรือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีการเสียชีวิตถ้าเราจะใช้อย่างที่เป็นทาง articular screw คือยิงจากด้านหลังเป็นทาง articular ใช้ของ Markel Technique นะครับเขาก็แนะนำว่าเขาก็บอกว่ามันเป็น high fusion rate ได้สูงกว่าแล้วก็ลดเรื่องของ post operative anomaly แล้วก็ไม่ต้องใช้เรื่องของ post op immobilization นะครับไม่เหมือนกับการใช้ wiring ของแกแล้วก็ให้ anatomy ที่ดีกว่าก็ที่เห็นก็เป็น Markel Techniqueอันนี้มันก็มีจุดเข้านะจุดเข้าความจริงก็ในหนังสือก็จะเขียนขึ้นมาระหว่าง superior ของ C23 facet joint ประมาณสัก3 มิลแล้วก็มาทางด้าน lateral 3 มิลลิเมตร 2-3 มิลลิเมตรครับหรือจุดตัดกันของ lateral mass กับตัวหลังหน้าจังชันแล้วก็ point medial trajectory ประมาณ 10-15 องศาสิ่งที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของ vertebral artery แล้วก็เรื่องของโดน internal carotid artery หรือว่า hypoplasm ได้ limitation เราไม่สามารถทำในคนไข้ที่มีลักษณะของตัวอ้วนมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของ narrow isthmus C2 แล้วก็มี normal vertebral artery แล้วก็ C12 ไม่มี reduce ครับยัง reduce ไม่ได้ส่วนอย่างอื่นก็เป็นเรื่องของ screw rod system นะครับที่นำมาใช้ในปัจจุบันถ้าเรารู้ว่า C1 ก็เราก็ยิงเป็น lateral mass screw ถ้าเป็น C2 ก็จะเป็น pedicle screw เป็น pass screw หรือว่าเราจะเลือก internal mass screw ถ้าเกิดเป็นยิง lateral mass screw ความจริงมันก็มีจุดเข้าถ้าเกิดตามใน ideal entry point อันนี้ก็คือใช้ posterior arm C1 แล้วก็จุดตัดกับตัวของ bit ของ lateral mass ใช่ไหมครับในผมไม่ได้ก็ structure ที่จะ injury ได้ก็จะมีเรื่องของ vertebral artery นะครับในกรณีเป็น contiguous multicast นะครับแล้วก็จะโดนตัวของ vena plexus รอบๆของ C12 facet joint ได้แล้วก็ตัวของ greater occipital nerve ที่จะโดนได้ถ้าสกูจะเป็นโดนเรื่องของ internal carotid artery occipital nerve หรือว่า occipital cervical joint ได้ส่วน C2 เนี่ยก็จะมีการยิงหลายแบบทั้ง pass screw pedicle screw internal mass screw ก็ดูคร่าวๆว่ามันมีการยิงอย่างอื่นก็นี่น่าพอแล้วกัน
ขอบคุณครับ ก็เบนก็เตรียมมาพบของอัปเปอร์ซีนะก็คงสำหรับเบนก็คงน่าจะเรียนต่อไปสองก่อนลืมแฮงแมนที่เน้นย้ำนะแฮงต่อนะไม่ได้นะก็ในอัปเปอร์ซีในสิ่งที่น้องต้องคิดนอกจากฟีเจอร์แล้วน้องต้องคิดถึงรีคอมเมนต์ด้วยเสมอต้องดูรีคอมเมนต์ด้วยนะว่าเป็นส่วนสำคัญในถ้าเกิดมีพวกรีคอมเมนต์ด้วยน้องก็ต้องเขียนในเด็กน้องก็ต้องเขียนเรื่องของ infection ด้วยในคนแก่น้องก็ต้องเขียนเรื่อง inflammatory แล้วก็คนแก่ที่เป็นอีกอย่างที่สำคัญคือว่าในเด่นในคนแก่ในคนไข้เดินมาแล้วน้องคนไข้เดินมาแล้วมีไมเนอร์ทอร์มาแฟกเตอร์เด่นเกี่ยวกับปวดสับออกซิปุดเป็นมาในระดับเราต้องคอนเซ็ปต์ต้องรู้ต้องโฟกัสดูเราเป็นหมอออโถเนี่ยเราจะมองเห็นก็ต่อเมื่อสิ่งที่เรารู้เนี่ยถ้าเราไม่รู้เราก็มักจะมองไม่เห็นเรามักจะมิสก็อย่างอื่นผมพูดมาได้เกือบหมดนะสำหรับวิทย์เนี่ยก็พี่ก็จะฝากถ้าสมมติไปอยู่ต่างจังหวัดต้องไวริ่งเนี่ยไปประสบการณ์ที่สมัยก่อนบางทีเราไวริ่งแล้วเราแค่นี้มันชัดแล้วเราไม่ไป CT ดูเปิดเข้าไปเจอไบฟีน่าC1ไบฟีน่าคือC1ไม่มีก็ตอนนั้นก็น้ำมืดเป็นการทำกับที่บึงเราเพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกไวริ่งเนี่ยเราต้องเมคชัวร์ว่ามันดีเสมออีกกรณีเคสนึงที่พี่เคยเจอคือเป็นเดนแฟกเตอร์โบซิเลียแต่มันเกิดคู่กับแฮงแมนด้วยแทนเข้าจะไปวายแต่เพราะคนไข้เป็นทำมากก็วายไม่ได้เพราะฉะนั้นก่อนจะเลือกวายริ่งพิเรสิตอันแรกก็คือต้องเมคชัวร์ว่าโบซิเลียที่ดีทั้งหมดที่เราจะวายส่วนไอ้ที่ว่าวายมันยังไงก็จะเป็นอะไรเป็นโอเคอย่างอื่นก็พูดมาได้เกือบครอบคลุมแล้วนะครับสำหรับเรสซิเดนต์โอเคครับก็ปรบมือให้พี่เบนด้วยนะครับคนนี้ก็ห้าม traction นะเพราะว่าถ้าทำ over traction นี่จะทำให้เกิด neurological injury ตาม แยกยังไงนะ2 กับ 2A ครับแยกยังไงฟิล์ม คือถ้าเกิดเป็นไทป์ 2A เนี่ย angulation มันจะมากกว่า translation ก็คือถ้าเกิดเป็นไทป์มันจะเป็น extension ข้างหน้าคือมันจะเริ่มจาก extension force axial load ใช่ไหมครับ neural arm แตกรูปส่งให้น้องดูว่ามันก็ยากของแค่นี้แต่แค่2 หรือ 2A ส่วนไทป์อื่นมันชัดเจนอยู่แล้วพอมันแตกพอ axial load มีลงมาแตกมันเริ่ม friction นะครับด้าน interval disc มันถูกinjury ไปแล้วก็ด้านหน้าก็จะขาดแต่ด้านหลังมันจะ intact PLL ยัง intact อยู่พอเป็น type 2A เนี่ยมันเริ่มมากขึ้นมีการ friction มากขึ้นก็มีการ friction dissection ก็ทำให้ตัวของ PLL มันขาดมากขึ้นทำให้มัน angulation มากขึ้นก็แยกกันตรงที่มันมี angulation มากกว่า translation เวลาน้องเจอแฮงแมนปุ๊บนอกจากจะแอบมาเป็นแฮงแมนเสร็จแล้วน้องก็ต้องมาดูตรงดิสข้างหลังมันนะว่ามันเยอะไหมมี angulation เยอะไหมก็เป็นพอยต์ของตัวแฮงแมนต้องแยก2 ไทป์นี้ไม่ได้ส่วนไทป์3กับไทป์1นี้มันก็ชัดเจนเรื่องการทรีทเมนต์อยู่แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไทป์3ก็เขาก็แนะนำให้ทำเป็น surgical treatment เพราะว่าเราต้อง reduction ตัวของprocedure C2 D3 แล้วถ้าเกิดเป็นเราเห็นเรื่องของ non union ของตัว C type 2 หรือ type 2A เนี่ยซึ่งมันจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดมันเจอแล้วมี symptomatic เนี่ยเขาก็ให้ทำเป็น procedure C1 ถึง C3 หรือว่าถ้าเกิดเราจะทำ fusion ทางด้าน anterior ก็ทำไปที่ C2 D3 ถ้าตามล็อกวูดตามดูเราก็จะคล้ายๆกันครับก็คือไทป์1ก็รักษาด้วยการ cervical collar ได้ไทป์3ก็ต้องทำเป็นposterior reduction แล้วก็ sin fusion ส่วนไทป์2เนี่ยความจริงก็จะทำเป็นinitial traction ก่อนแล้วก็ใส่ hollow weight นะครับส่วนไทป์ 2A เนี่ยห้าม traction เลยต้องทำเป็น immediate hollow weight นะครับก็มาประเมินว่า reduction ได้ไหมแล้วก็ยังไงอันนี้คร่าวๆก็จะมีแถมให้เป็น surgical technique ของตัว upper C spine ก็พูดไปแล้วก็คือ anterior horizontal screw fixation ใช่ไหมครับก็ prerequisite ของ anterior horizontal screw fixation ก็คือต้องไม่ comminute มี good bone quality ที่ดีนะครับ
ไม่อ้วนคอไม่ตั้งไม่มี barrel shape แล้วก็factor นี่ reduce ไปแล้วนะแล้วก็ configuration ต้องเหมาะสมสำหรับยิงสกรูอย่างนี้ก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมครับยิงสกรูนี่นะแล้วต้องเป็น transverse หรือว่าเป็น oblique antero superior ไป posterior superior ถึงเราจะยิงสกรูได้ ประโยชน์คืออะไรประโยชน์อะไรไม่เรียนมาโดนตาสกูลมันดียังไงมันทำยาก ดียังไง มันดียังไงทำไมถึงต้องมีคนพยายามเกิดขึ้น ยังไงนะ มันก็แอนเทเรียเราคิดดูยิงสกรูตรงนี้มันเสียวไหมอ่ะมันก็อันตรายใช่ไหมถ้าต้องเปิดข้างหน้ายิงก็ต้องสูงต้องใช้โฟทั้งสองตัวทำไมถึงพยายามทำกันถ้าเกิดทำได้ตอบได้ไหมน้องรู้ทุกอย่างว่าควรจะทำอะไรแต่น้องไม่รู้ว่าประโยชน์จะทำมันเพราะอะไรแต่ก็ผิดตั้งแต่สเต็ปแรก ครับ เพราะว่ามันไม่ต้องฟิลC12 มันหมุนเยอะการทำอย่างนี้ก็คือโมชั่นเยอะดีคิดโมชั่นถ้าคำท่า detection ของการใช้ anterior deltoid screw fixation ก็คือถ้าเกิดanatomical มันไม่เหมาะสมก็คือเป็น barrel shape หรือว่า short neck เนี่ยไม่เหมาะสมใช่ไหมครับก็เป็น oblique fracture เป็น anterior antero inferior ไป posterior superior ก็ไม่เหมาะสมหรือเป็น displacement ไปหรือว่าเป็นเรื่องของเป็น road type ของtype 3 fracture หรือว่าเป็น unstable ของมีเรื่องของ fracture ของ C1 ร่วมด้วยหรือว่ามีเรื่องของ pathologic fracture osteoporosis หรือว่า non union ก็ไม่เหมาะสมที่ใช้ อย่างอื่นก็เป็น procedure นะครับถ้าเราทำ procedure ก็จะมีเรื่องของ wiring นะครับมีการใช้ book and jerking wiring หรือว่าทำในกรณีต่อก็มันก็ให้ biomechanic stability ที่ไม่ค่อยดีนะครับซึ่งอาจจะต้องการเรื่องของ post operative immobilization นะครับแล้วก็อาจจะใช้ในกรณีที่เป็นมีเรื่องของ vertebral artery anomaly หรือว่าเป็น hypopassive arteritis หรือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีการเสียชีวิตถ้าเราจะใช้อย่างที่เป็น ทาง articular screw คือยิงจากด้านหลังเป็นทาง articular ใช้ของ Markel Technique นะครับเขาก็แนะนำว่าเขาก็บอกว่ามันเป็น high fusion rate ได้สูงกว่าแล้วก็ลดเรื่องของ post operative malalignment แล้วก็ไม่ต้องใช้เรื่องของ post op immobilization นะครับไม่เหมือนกับการใช้ wiring ของแกแล้วก็ให้ anatomy ที่ดีกว่าก็ที่เห็นก็เป็น Markel Technique อันนี้มันก็มีจุดเข้านะจุดเข้าความจริงก็ในหนังสือก็จะเขียนขึ้นมาระหว่าง superior ของ C23 facet joint ประมาณ3 มิลแล้วก็มาทางด้าน lateral 3 มิลลิเมตร2-3 มิลลิเมตรครับหรือจุดตัดกันของ lateral max กับตัวหลังหน้าของชั้นแล้วก็ point medial trajectory ประมาณ 10-15 องศาสิ่งที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของ vertebral artery ครับแล้วก็เรื่องของโดน internal carotid artery หรือว่า hypoplasm ได้ limitation เราไม่สามารถทำในคนไข้ที่มีลักษณะของตัวอ้วนมากนะครับแล้วก็เรื่องของ narrow isthmus C2 แล้วก็มี normal vertebral artery แล้วก็ C12 ไม่มี reduce ครับยัง reduce ไม่ได้ส่วนอย่างอื่นก็เป็นเรื่องของ screw rod system นะครับที่นำมาใช้ในปัจจุบันถ้าเรารู้ว่า C1 ก็เราก็ยิงเป็น lateral mass screw ครับถ้าเป็น C2 ก็จะเป็น pelican screw เป็น pass screw หรือว่าเราจะเลือก internal mass screw ถ้าเกิดเป็นยิง lateral mass screw ความจริงมันก็มีจุดเข้าถ้าเกิดตามใน ideal entry point อันนี้ก็คือใช้ posterior arc C1 แล้วก็จุดตัดกับตัวของ bit ของ lateral mass ใช่ไหมครับไม่ผมไม่ได้ก็ structure ที่จะ injury ได้ก็จะมีเรื่องของ vertebral artery นะครับในกรณีเป็น contiguous maticus นะครับแล้วก็จะโดนตัวของ vena plexus รอบๆของ C12 facet joint ได้แล้วก็ตัวของ greater occipital nerve ที่จะโดนได้ถ้าสกูจะเป็นโดนเรื่องของ internal carotid artery occipital nerve หรือว่า occipital cervical joint ได้ส่วน C2 เนี่ยก็จะมีการยิงหลายแบบทั้ง pass screw pelican screw internal mass screw ก็ดูคร่าวๆว่ามันมีการยิงอย่างอื่นก็นี่น่าพอแล้วกันครับขอบคุณครับก็เบนก็เตรียมมาพบของอัลเบอร์ซีนะก็คงสำหรับเบนก็คงน่าจะลืมก่อนไปสัมภาษณ์ลืมแฮงแมนที่เน้นย้ำเนี่ยต่อแต่ต้องแยกได้นะก็
ใน Upper C ในสิ่งที่น้องต้องคิดนอกจากฟีเจอร์แล้วน้องต้องคิดถึง recommend ด้วยสำหรับเราต้องดู recommend ด้วยนะว่าเป็นส่วนสำคัญในถ้าเกิดมีพวก recommend ด้วยน้องก็ต้องเขียนในเด็กน้องก็ต้องเขียนเรื่องของ infection ด้วย ในคนแก่น้องก็ต้องเขียนเรื่อง inflammatory แล้วก็คนแก่ที่เป็นอีกอย่างที่สำคัญคือว่าในเด่นในคนแก่ในคนไข้เดินมาแล้วน้องคนไข้เดินมาแล้วมีไมเนอร์ทอมมาแฟกเจอร์เด่นเกี่ยวกับปวดสับออกซิปุดเป็นมาในระดับเราต้องคอนเซ็ปต์ต้องรู้ต้องโฟกัสดูเราเป็นหมอออโถเนี่ยเราจะมองเห็นก็ต่อเมื่อสิ่งที่เรารู้นะถ้าเราไม่รู้เราก็มักจะมองไม่เห็นเรามักจะมิสก็อย่างอื่นผมพูดมาได้เกือบหมดนะสำหรับวิทย์เนี่ยก็พี่ก็จะฝากถ้าสมมติไปอยู่ต่างจังหวัดต้องไวริ่งเนี่ยไปประสบการณ์ที่สมัยก่อนบางทีเราไวริ่งว่าเราแค่นี้มันชัดแล้วเราไม่ไป CT ดูเปิดเข้าไปเจอไบฟีน่าC1ไบฟีน่าคือC1ไม่มีก็ตอนนั้นก็น้ำมืดเป็นการทำกับที่บึงเราเพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกไวริ่งเนี่ยเราต้องเมคชัวร์ว่ามันดีเสมออีกกรณีเคสนึงที่พี่เคยเจอคือเป็นเดนแฟกเตอร์โพสซิเลียแต่มันเกิดคู่กับแฮงแมนด้วยแทนถ้าจะไปวายแต่เพราะคนไข้เป็นเขามากก็วายไม่ได้เพราะฉะนั้นก่อนจะเลือกวายริ่งพิเรสิตอันแรกก็คือต้องเมคชัวร์ว่าโพสซิเลียที่ดีทั้งหมดที่เราจะวายส่วนในเทคนิคว่าวายมันยังไงก็จะเป็นอะไรแบบนี้โอเคอย่างอื่นก็พูดมาได้เกือบครอบคลุมแล้วนะครับสำหรับเรสซิเดนต์โอเคครับก็ปรบมือให้พี่เบนด้วยนะครับ